ผมเชื่อนะครับว่าเด็กนักเรียนสายศิลป์ก็สามารถชอบรายวิชาวิทยาศาสตร์ได้เช่นเดียวกับเด็กนักเรียนสายวิทย์เพราะผมเชื่อใน2 สิ่งเสมอมาในฐานะที่ผมเป็นครูผมสามารถทำให้นักเรียนเปิดใจและสนุกกับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ได้และนักเรียนก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันที่มาและความสำคัญของการพัฒนาสื่อนวัตกรรม Biome Bingo Exploit The Turtle Bowl สำรวจโลกไบโอมบนบกวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพเป็นวิชาที่มีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันและการประกอบอาชีพในอนาคตของผู้เรียนปัจจุบันยังคงเผชิญปัญหาสำคัญได้แก่การเน้นจำเนื้อหาในปริมาณมากการขาดความเชื่อมโยงกับชีวิตจริงและการสอนแบบบรรยายที่ขาดการมีส่วนร่วมของผู้เรียนซึ่งส่งผลต่อการเรียนรู้วิชานี้ทำให้รู้สึกว่าวิชานี้มีความน่าเบื่อและยากดังนั้นครูผู้สอนจึงต้องมีการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวันของผู้เรียนและมีความสนุกสนานเพื่อกระตุ้นการเรียนรู้และสร้างประสบการณ์ใหม่